ยรู้สึกไหมว่าพายุช่วงหลังๆมานี้ทั้งแรงขึ้นทั้งถี่ขึ้นสาเหตุหนึ่งก็คือภาวะโลกร้อนเมื่อโลกมีอุณหภูมิสูงมากขึ้นน้ำทะเลก็อุ่นขึ้นจึงทำให้น้ำเกิดการระเหยและเมื่อไอ้น้ำเหล่านี้ระเหยขึ้นไปบนท้องฟ้าก็ก่อตัวกันเป็นเมฆและยิ่งมีไอ้น้ำเยอะมากขึ้นเท่าไหร่จากเมฆธรรมดาก็กลายเป็นเมฆฝนหมายความว่ายิ่งน้ำทะเลอุ่นขึ้นความชื้นในอากาศมากขึ้นเมฆฝนก็ยิ่งมากขึ้น และยิ่งเพิ่มพลังงานก่อตัวให้เกิดเป็นพายุลูกใหญ่ผลลัพธ์ก็คือปีหนึ่งก็จะเกิดพายุมากขึ้นบ้านเรือนเสียหายมากขึ้นและชีวิตผู้คนตกอยู่ในความเสี่ยงมากขึ้นและทั้งหมดนี้มีผลมาจากภาวะโลกร้อน